สวัสดีครับเนื่องจากอากาศที่ร้อนมากในช่วงนี้พวกผมก็เลยอยากจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและเมื่อในเร็วนี้ครับพวกผมก็ได้รู้มาว่าภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยมีน้ำตกซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์และเป็นธรรมชาติอย่างมากและน่าสนใจมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ได้พวกผมก็เลยอยากจะไปที่น้ำตกแห่งนั้นน้ำตกนั้นก็มีชื่อว่าน้ำตกพุงจิงครับสภาพบรรยากาศความเป็นธรรมชาติจะเป็นอย่างไรนั้นต้องลองติดตามกันมาดูครับวันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วันพอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมันพอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อนจู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกตอนนี้พวกเราทางทีมงานก็ได้เข้ามาในน้ำตกพุงจิงเลยนะครับดูจากสภาพโดยรอบแล้วบรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่น้ำตกจริงอย่างนี้ก็แบบว่าธรรมชาติก็สมบูรณ์เกือบจะ100%นะครับเส้นทางทีมเรามากันเส้นทางก็ไม่ค่อยจะลำบากนะครับคือว่ารถเข้าถึงได้ตลอดนะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกันแล้วก็คงจะอีกไม่นานนะครับเพราะว่าทางเข้าจู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีสักยิ้มกับพ่อพ่ออยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไรเพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไปเพื่อนมันออกไปไม่เป็นไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระตุกตุกแกตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกก็โตตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกก็โตครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับน้ำตกพุงจิงดูจากสภาพบรรยากาศรอบๆนี้นะครับเต็มไปด้วยความที่มีอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวครับจากจุดนี้ที่ผมยืนอยู่เราจำเป็นต้องเดินเท้าเข้าไปจนถึงด้านในครับตามเลยครับเขามากมายตะลุกหันอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งช้างใหญ่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันทั้งภาคเหนือมีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นสดพวกปราสาทหินและคลื่นเป็นดินเผาแม่น้ำเขาที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำในโบราณสถานส่วนรวมกันต่างๆของภาคแม่และแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักและพักก่อน It's time to hang out ไปตากลมเย็นชิลๆตากแดดตัวเคลียมคลื่นซะให้ตัวปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนสีไปคนเดียวยังไงก็ไม่โรลลี่เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ่อครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงน้ำตกครับตาผมมานั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกันเพราะโน่นก็พี่เราและนี่ก็โน่น
เราผู้จาภาษาเราจะไปที่ไหนจะไกลไกลก็อุ่นใจทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ จากระยะทางที่เราเดินมาก็รวมกันประมาณเกือบจะ3 กิโลนะครับที่เราเดินมาตอนนี้ก็ระยะทางก็ไม่เป็นอุปสรรคครับกับการที่เราจะได้มาเจอน้ำตกที่สวยงามของกรุงคิงครับผมดูจากเวลาแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะ3 โมงแล้วที่เราเดินมาตอนนี้ก็เกือบ1 ชั่วโมงครับผมเอาละครับตอนนี้เราก็มาดูความสวยงามของน้ำตกที่ชื่อว่าชันหนานตูนะครับเพราะว่าตรงนี้มันติดต้นไม้นะครับมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมก็หาภาพที่สวยกว่านี้ให้ชมนะครับตอนนี้เขาดูภาพแบบนี้ก่อนนะครับจากความพยายามครับเกือบ1 ชั่วโมงครับที่เดินมาที่ชั้นตรงนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับกับการเดินมาของทีมงานเราครับดูครับแต่ละคนแสดงสีหน้าที่เหนื่อยมากครับโดยเฉพาะคนนี้ครับเหนื่อยมากเลยดูครับความสวยงามของชั้นนี้ครับผมน้ำสวยมากดูจากทางเลยครับมันจะชันมากเลยครับต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับในการที่จะเดินลงไปชั้นข้างล่างนะครับคือว่ามันอันตรายด้วยครับทางก็ชันดูจากทีมงานนะครับเดินมาอย่างทุลักทุเลครับดูว่าทางมันจะชันมากครับตอนนี้ผมเป็นตากล้องครับก็ต้องเดินระวังด้วยครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ถ่ายอาจจะตกลงไม่ได้ครับผมเอาละครับจากที่เราเดินกันมาแล้วเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของชั้นนี้ครับบางคนก็อาจจะเคยเห็นก็ได้นะครับเพราะว่าชั้นนี้เคยอยู่ในธนบัตรแบงค์พันครับผมแต่ตอนนี้อาจจะมีแค่บางคนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ผลิตออกมาแล้วครับผมความสวยนี่ไม่แพ้ใครจริงๆครับผมสวยมากครับสวยสุดๆครับธรรมชาติมากสวยจริงๆครับเอาครับเราก็เดินต่อไปครับผมลงไปชั้น 1ตอนนี้เราก็มาพบกับชั้นสุดท้ายแล้วครับผมหรือว่าชั้นที่ 1ที่มีความสวยมากเลยครับผมสวยจริงๆผมบอกได้ตรงๆแล้วครับว่าตรงนี้สวยไม่แพ้ใครครับสวยมากเอาละครับตอนนี้การเดินทางของพวกเราทั้ง3 คนก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้แล้วนะครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปด้วยภาพบรรยากาศน้ำตกสวยๆทางด้านหลังของพวกเรา